อากาศขมุกขมัวมากเลยครับแต่วันนี้เป็นวันของมิล่าฮะยังไงก็ต้องออกอย่างน้อยก็ได้ออกไปเที่ยวเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้โอเคปิดแล้วนะฝนยังตกปล่อยๆอยู่เลยลูกไม่สบายแต่มากวันนี้ไปอากาศยังครึ้มอยู่นะหมายก็เป็นหมายเดิมนะครับที่คลองแคนนาปลาสักครับรถมิล่าต้องมีใจแรปในเสียงเพลงครับแล้วจะกลับได้ไหมเนี่ยสภาพหมายลื่นมากนะเดี๋ยวจะกลับบ้านกันไม่ได้นะเนี่ยมิล่านำเลยก็ได้มาเร็วนู่นครับขอนไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับโขดหินนู่นตรงนั้นจริงๆเป็นหมายที่เหมาะมากนะแต่ว่าเรายังเข้าไม่ถึงเดี๋ยวนั่งตีเล่นๆแถวนี้ไปก่อนหมาเต็มเลย
เล็กมากเลยอ่ะยังดีแล้วปลากระสูบไม่ซ้ำเนี่ยโอ้โหก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็ดมันเล็กยูแอลมันเป็นเป็ดเล็กเป็นปลาเพศโอ้มีถึงขีดด้วยซ้ำมา300 กรัมหรือยังหวานตัวเนี้ย ยังอยู่ใช่ตกตามเต้าแล้วครับตัวนี้น่าจะได้ถึง100 กรัมเมื่อกี้เรียกผิด300 กรัม30 กรัมฝนมาแล้วเก็บของกลับบ้านกัน
บ้านครับเราได้ทำกินปลาแกะเป็นกระมัง1 ตัวแล้วก็นอกนั้นเป็นตะเพียนห้องกระมัง2